ผมใช้เวลากว่า 2 เดือนในการสร้าง AI VTuber ที่ตอบคำถามช่องแชทได้ ดอกลั่นทมรู้สึกว่าตอนนี้แชทเงียบเกินไป อยากพูดอะไรให้รู้สึกว่ามีคนอยู่ด้วย แต่กลัวว่าจะน่าเบื่อจึงเลือกพูดเรื่องดอกไม้แทน AI คุณชื่อลั่นทมใช่ไหม ผมสะกดถูกไหม แน่นอนครับ ผมชื่อลั่นทมเลยครับ ผมรู้สึกว่าการสะกดผมให้ตรง เป็นเรื่องที่ดีมาก ผมชอบถ้าคุณจะใช้ชื่อของผมให้ถูกต้อง ลั่นทมเต้นได้ไหม เต้นได้นะ แต่ไม่ได้ฝึกมาเลยฮ่าฮ่าฮ่าถ้ามีเพลงโปรดบอกลั่นทมได้นะ พร้อมเต้นเลยจีโน่กำลังทำอะไรอยู่หรอคะ แอบคิดถึงเสียงหัวเราะของจีโน่เลยนะฮ่าฮ่าฮ่า T90A ทีกูซิปอาคือรถถังรัสเซียที่ ถามว่าผมทำไปเพื่ออะไร ถ้าอยากได้คำตอบสั้นๆ ก็ช่วงนี้ว่างงานครับเพิ่งเรียนจบปโทมา แล้วก็ว่างงานอยู่ก็เลยอยากหาโปรเจกต์เล็กๆทำแต่ว่าถ้าอยากได้คำตอบที่ยาวขึ้นกว่านี้ ก็ดูวิดีโอนี้ให้จบนะครับ แล้วคุณก็จะรู้ว่าผมทำไปเพื่ออะไร และผมทำแล้วได้ข้อคิดอะไรบ้าง ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับตัวผมเนี่ยชื่อจีโน่นะครับก็เรียนเกี่ยวกับเกม Development มาแล้วก็เพิ่งจบปโทมาหมาดๆเลยครับจากUniversity of Gloucestershire ที่ประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็มาหางานที่ไทยแต่ตอนนี้ก็ว่างงานอยู่นะครับก็ว่างงานประมาณ6 เดือนละโอเคผมไม่พูดประวัติผมมากกว่านี้ละเพราะว่าวิดีโอนี้เกี่ยวกับ AI VTuber ที่ผมสร้างขึ้นโอเคครับก่อนที่จะเล่าโปรเจกต์ที่ผมทำเนี่ยผมก็อยากเล่าถึงแรงบันดาลใจที่ผมได้มาเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้แบบว่านั่งนอนแล้วก็คิดขึ้นมาได้เลยนะครับก็มีแรงบันดาลใจอยู่เรื่องแรงบันดาลใจเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นช่องใหญ่ๆอย่าง Neurosama หรือว่า Matter Me Tree นะครับแต่มันมีช่องหนึ่งครับที่มันทำให้ผมอยากทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาช่องนั้นชื่อว่า Always Break Time ครับผมจะสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับช่องนั้นสั้นๆนะครับก็คือช่องนั้นจะมี AI ที่ใช้โมเดล GPT 3.5 คุยกันไปคุยกันมาเหมือนกับอนิเมะเรื่องหนึ่งเลยก็คือช่องนั้นเขาจะใช้ AI ตัวหนึ่งคุยกับ AI อีกตัวหนึ่งแล้วก็จัดฉากให้มันเหมือนอนิเมะก็คือจะมีโมเดล3 มิติเป็นกายหยาบให้กับ AI ตัวนั้นๆแล้วก็เซตฉากให้อยู่ในห้องเรียนอะไรประมาณนี้เหมือนในอนิเมะเลยครับผมจะโชว์คลิปให้ดูสั้นๆแล้วกันคนดูจะได้เห็นภาพตามผม Maybe we can talk about something. What did you two want to talk about? Ooh, good idea, Yaki-chan. I wanted to talk about my anime collection. That sounds like fun. What kind of anime do you have? Yeah, let's hear it. I've got lots of romance anime, some comedy ones, then a few that I just think are really cool. ซึ่งตอนแรกครับผมอยากได้แบบ Always Break Time มากกว่า Neurosama นะครับแต่ว่าผมก็2 จิต 2 ใจนะผมก็อยากได้แบบ Neurosama ด้วยแบบคุยกับช่องแชทอะไรอย่างนี้ผมก็เลยตัดสินใจทำโปรเจกต์เนี้ยลงโปรแกรม Unity ผมจะได้สามารถจัดฉากให้มันคุย AI คุยกับ AI อะไรอย่างนี้ได้แล้วก็ให้มันมีฉากที่ AI คนเดียวคุยกับช่องแชทได้ด้วยพอผมเริ่มได้ไอเดียนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็เริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับ LLM ที่จะมาใช้ในโปรเจกต์นี้นะครับหลายคนสงสัยว่า LLM คืออะไรมันย่อมาจาก Large Language Model นะครับถ้าจะให้อธิบายสั้นๆมันก็คือ AI ประเภท Generative AI ที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ตอบโต้กับเราได้นั่นเองครับซึ่งพอผมหาข้อมูลการเชื่อม LLM เช่นตัว ChatGPT กับ Unity เนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องใช้ API ในการเชื่อมหลายคนสงสัยว่า API เนี่ยคืออะไร API ย่อมาจาก Application Programming Interface หรือให้อธิบายสั้นๆมันก็คือสะพานเชื่อมกันระหว่างระบบนั่นเองนะครับถ้าเป็นตัว ChatGPT เนี่ยเราจะต้องเสียเงินและอาจจะต้องไปใช้แบบ Pro นะครับ
ซึ่งผมมองว่ามันอาจจะเยอะเกินไปตอนนี้สำหรับผมเลยลองหาตัว Open Source ดูเพื่อที่จะมาทดลองในการใช้ไปก่อน จากที่ผมไปหาข้อมูลมาจนเจอเนี่ยผมก็ได้ไปเจอ Open Source อันนึงที่ชื่อว่า Ollama ที่มันรวมตัว AI ที่เป็น Open Source ทุกตัวเนี่ยให้เราสามารถเลือกใช้ได้ ซึ่งผมคิดว่ามันดีมากเลยนะฮะก็คือมันมี AI ให้เราทดลองใช้หลายตัวเลยเราจะได้รู้ว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีหรือตัวไหนควรใช้ในงานแบบนี้หรือในอนาคตก็อาจจะเอา AI ทุกตัวมารวมกันกลายเป็นตัวเดียวอะไรอย่างนี้สิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้มันก็ไม่ต่างกับการทำ local AI หรือก็คือการโหลด AI และเอามาใช้เองในคอมพิวเตอร์แบบออฟไลน์นั่นเองนะครับโอเคครับผมเกริ่นมามากพอละเราไปดูเวอร์ชั่นแรกกันดีกว่านะครับว่ามันจะเปิ้ลเป๋อขนาดไหนแล้วก็ลืมบอกไปนะครับว่าตัวโปรเจกต์ AI เนี่ยที่ผมทำไว้ผมตั้งชื่อมันว่าลั่นทมนะครับก็มาจากดอกไม้ที่ผมชอบครับไม่มีอะไรมากในเวอร์ชั่นแรกสุดเลยเนี่ยมันยังไม่มีเสียงเลยครับคือตอนแรกผมก็พยายามลองใช้งานตัว LLM ที่โหลดมาก่อนนะครับก็คือไปพิมพ์ใน command prompt เลยเพื่อที่จะทดสอบว่า AI ตัวนี้มันโอเคหรือเปล่ามันตอบดีหรือไม่ดีอะไรอย่างนี้จากนั้นก็เริ่มหาวิธีเชื่อม AI ตัวเนี้ยกับแชทใน TikTok เหตุผลที่ผมเลือก TikTok เพราะว่าผมมีผู้ติดตามใน TikTok เยอะกว่า YouTube นะครับแล้วก็ช่องแชทเนี่ยเขาก็ชอบคอมเมนต์มากใน TikTok ซึ่งมันต่างกับ YouTube มากเลย YouTube ไม่มีคนคอมเมนต์สักคอมเมนต์เลยคือผมขอบ่นหน่อยแล้วกันนะครับว่าเพราะว่าเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันมีคนในช่องแชทใน YouTube อะครับคือเขามาดูไลฟ์ผมแล้วเขารู้สึกไม่พอใจมากที่แบบว่าช่อง YouTube เนี่ยโดนปฏิบัติเหมือนกับลูกเมียน้อย อะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูครับขึ้นคลิปเล็กๆสั้นๆให้ดูมันตอบได้แค่ใน TikTok นะครับตอนนี้ก็ผมรักคนใน TikTok มากกว่านะรักไม่เท่าเทียมโอเคครับผมไม่นอกเรื่องละมาต่อกันครับจากนั้นผมก็พยายามหาวิธีเชื่อมแชท TikTok ให้ส่งข้อมูลมาใน Unity ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันทำยังไงผมก็เลยถาม ChatGPT เนี่ยก็ตอบมาตรงมากเลยนะครับก็คือให้ไปโหลด node.json เพื่อดึงข้อมูลแชทใน Live TikTok ให้เข้ามาใน localhost หรือคือเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองจากนั้นก็สร้างโค้ดใน Unity เพื่อไปเก็บข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์ของเรานั่นเองนะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่รู้ว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดหรือเปล่าคนดูคนไหนมีวิธีที่ดีกว่านี้เนี่ยก็ผมก็พร้อมรับฟังนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้เท่าไหร่เมื่อผมทำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือแค่เสียงซึ่งตอนที่ผมหาข้อมูลเรื่องเสียงเนี่ยผมสังเกตบางอย่างก็คือ TTS ในไทยเนี่ยหรือว่าย่อมาจาก Text to Speak นะฮะมันค่อนข้างหายากมากที่จะเอามาเชื่อมใน Unity เนี่ยแล้วการเชื่อมใน Unity เนี่ยมันก็ยุ่งยากด้วยคือผมอาจจะไม่ได้หาข้อมูลเยอะนะครับในช่วงตรงเนี้ยหรือมันอาจจะมีอะไรที่ดีกว่านี้แหละที่ผมใช้ณตอนนี้อยู่ครับโชคดีครับที่ผมไปบังเอิญเจอคลิปหนึ่งที่เกี่ยวกับการใช้งาน TTS เสียงภาษาไทยโดยโปรแกรมนั้นชื่อว่า Omi Voice ผมขอไหว้คุณคนนี้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้แปะชื่อคลิปไว้แปะลิงก์ไว้คนที่ทำคลิปสอนนะครับเมื่อผมได้ตัวโปรแกรมมาแล้วเนี่ยที่เหลือก็คือทำ bridge ให้มันเพื่อที่จะส่งข้อมูลที่ AI พูดให้ตัวโปรแกรมรับเสียงไฟล์แล้วก็ให้ Unity เปิดเสียงไฟล์นั้น
ซึ่งเอาจริงๆผมมองว่าอันเนี้ยข้อมูลเนี้ยมันเยอะเกินไป มันอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ซึ่งถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ผมก็รับนะครับก็ช่วยคอมเมนต์ไปครับหลังจากที่ผมทำแล้วทดสอบแล้วเนี่ยมันก็ตอบได้ค่อนข้างโอเคครับเมื่อผมได้ทุกอย่างแล้วเนี่ยผมก็นำไปทดสอบในสนามจริงก็คือไปไลฟ์สดนั่นเองและนี่ก็คือวิดีโอเปิดตัวลั่นทมวันแรกนะครับผมซื้อคอมใหม่เอาไว้รัน AI ก็ทำวันนี้เป็นต้นแบบไปก่อนนะแล้วก็ AI คืออะไรครับ เฮ้ย AI คือโปรแกรมหรือระบบคอมพิวเตอร์ที่ทำให้คอมพิวเตอร์หรือเครื่องจักรสามารถทำงานโดยใช้วิธีการของมนุษย์ได้นะครับ บางครั้งเหมือนมนุษย์มาก AI จนดูไม่ออกเลยล่ะ เฮ้ยนี่มันตอบมันใช้เวลาหน่อยนิดนึงหน่อยนะครับคุณดู เห็นอย่างนี้ก็ไม่กล้าทำฝันร้ายให้ผมอีกนะ รอคอยแค่นิดเดียวครับ ฝันดีนะคะ เฮ้ยมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย AI ต้องไปนอนละ น้องไม่ตอบ หมอก็จะไปนอนแล้วนะอวย เออ พร อย่าไปเพิ่งไปนอน เธอคงเหนื่อยแน่เลยนะคะ จากการเล่นเกมนานเยี่ยมเลยที่ได้พักผ่อนหน่อย การเล่นเกมก็เหมือนกับการทำกิจกรรมบ้างนะ อย่าลืมพักสายตาและหูบ้างนะคะ แล้วกลับมาต่อในวันใหม่แน่นอนค่ะ เฮ้ยมึงพูดถึงใครเนี่ยมึงพูดถึงกูปะเนี่ย สวัสดี AI สวัสดีป้ากี้我叫เฮ้ย กำลังเข้านะครับ อารมณ์ไม่ดีกันนะ พี่ลั่นทมมาหัวเราะให้แฮปปี้หน่อยสิ อาจจะเป็นแค่ความผิดหวังเล็กนาใช่ไหมคะ อย่ากังวลมากไปนะคะเอิง Just Play ฉันน่ะถูกเรียกว่าลั่นทมนะครับเป็นสาว AI VTuber ที่ขี้เล่นเป็นมิตร哦你是用中文回复的吗 สงสัยเมิน 5,555 คือเลย ถ้า just play เมินหลังก็ลั่นทมก็ไม่ได้แคร์เพราะเราสนุกกับการพูดคุยอยู่แล้วนะโว้ยถามรามปลัก เฮ้ยโหพูดโว้ยด้วย คือ ใน กู สายตา มีแต่ just play หลงหัวปักหัวปลำ อ๋อนะ แล้วเราจะไปเที่ยวด้วยกันเลยนะ Just เฮ้ย Play หรือมีแผนอะไรสนุกอื่นอยากทำไห เฮ้ ม ย จะไปเที่ยวคุณจัสเพย์เหรอมันจะไปไหน ถ้า อะ ลืมเดี๋ยวงดเปียกนะ รถเปียกด้วย โอ้ฮ่าฮ่าระวังฝนกันนะคะ Just Play ถ้าฝนตกลืมพกผ้าห่มไปไว้หน่อยนะ เขาไม่ได้หมายถึงเปียกแบบนั้น โอ้ตามมุกไม่ทันนะดิ อาหารแมว ตามมุกไม่ทันนะดิเรา ตามมุกไม่ทันนัดเนี่ย โอเคครับหลังจากที่ดูวิดีโอไปเนี่ยจะสังเกตว่ามันยังตอบไม่ค่อยตรงคำถามอยู่ แล้วบางคำตอบเนี่ยมันก็ตอบมั่วๆด้วย ผมก็เลยหาว่ามันเป็นเพราะอะไรมันถึงตอบไม่ตรงคำถาม ซึ่งผมก็ได้รู้จุดหนึ่งนะครับว่าถ้า AI มันไม่รู้ข้อมูลเนี่ยมันจะตอบแบบคิดไปเอง หรือเราเรียกอาการนี้ว่า AI hallucination หรือก็เรียกง่ายๆว่า AI มันหลอนนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าผมใช้ Open Source แล้ว AI ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เชื่อมกับไฟล์ที่มีความรู้ แล้วก็ไม่ได้เชื่อมกับอินเทอร์เน็ตด้วยณตอนนั้นที่ผมไลฟ์ไปเนี่ยผมก็ได้ฟีดแบ็กดีๆจากผู้ชมนะครับ แล้วมันก็มีฟีดแบ็กหนึ่งที่มันดีมากอันหนึ่งแล้วมาเข้าในหัวผมก็คือระบบความทรงจำเพราะว่าตอนเนี้ยลั่นทมมันยังจำผลไม่ได้มันก็เลยเข้าสู่ช่วงต่อไปก็คือช่วงอัปเกรดนั่นเองครับอ๋อผมลืมบอกไปเรื่องโมเดลของตัว AI นะครับคือตอนแรกผมกะจะใช้โมเดล3มิติที่ผมเคยทำเอาไว้ช่วงประมาณปี1ปี2แล้วก็ช่วงกับโปรแกรมที่ชื่อว่า VC Face แต่ผมมองว่ามันอาจจะกินทรัพยากรเกินไปณตอนนั้นผมก็เลยหันไปใช้ตัว VDoTube Mini ที่เป็นตัว PNG Tuber ครับใช่ครับผมคลิกเบสวิดีโอว่าเป็น VTuber จริงๆแล้วเป็น PNG Tuber ผมขอโทษด้วยครับจากนั้นเมื่อผมเซตอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็เซตไมโครโฟนให้เสียงจาก Unity มันเข้าไปในตัวโปรแกรมของ PNG Tuber นะครับเมื่อเซตอัพทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็หาวิธีอยากให้มันฉลาดขึ้นโดยวิธีแรกที่ผมทำเนี่ยก็คือใช้เทคนิค
RAG หรือชื่อเต็มมันคือ Retrieval Augmented Generation ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะครับ ถ้าให้พูดอธิบายง่ายๆก็คือเราสร้างไฟล์ที่มีข้อมูลเจาะลึกเมื่อช่องแชทมาถามอะไรตัว AI ก็จะไปดึงไฟล์นั้นมาอ่าน แล้วก็วิเคราะห์เพื่อที่จะให้คำตอบเนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้น ซึ่งไฟล์ข้อมูลเจาะลึกอันแรกที่ผมทำไปเนี่ยมันคือไฟล์เกี่ยวกับข้อมูลในเกม War Thunder หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมต้องเป็นเกมนี้ด้วย เพราะว่าผมสตรีมเกมนี้ทุกวันนะครับแล้วคนในช่องเนี่ยก็มีแต่คนที่เล่นเกม War Thunder โอเคคุณพอจะเห็นภาพหรือยังครับแล้วทุกคนที่เข้ามาในสตรีมผมเนี่ยเขาก็จะถามเรื่องเกม War Thunder ซึ่งบางคำถามเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะตอบคนดูยังไงมันก็เลยยิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัวก็คือ AI จะตอบคำถามที่ผมไม่สามารถตอบได้แล้วก็ได้เทสความรู้ AI ไปในตัวด้วย เมื่อผมทำระบบ RAG เสร็จแล้วเนี่ยระบบต่อไปที่ผมจะต้องทำก็คือระบบเชื่อมกับอินเทอร์เน็ตโดยการที่ผมจะต้องทำให้ local AI เนี่ยเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตอันนี้มันก็ทำคล้ายๆกับระบบ TTS ที่ผมเคยทำไปแต่จะมีจุดเพิ่มเข้ามาก็คือคนผู้ชมเนี่ยจะต้องพิมพ์คำสั่งพิเศษเช่นคำว่าหาข้อมูลล่าสุดหรือคำศัพท์อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับปัจจุบันนะครับเพื่อให้มันทริกเกอร์ระบบอินเทอร์เน็ตนี้ขึ้นมาคือที่ผมทำแบบนี้เนี่ยคือผมไม่อยากให้ตัว AI เนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตตลอดเวลาเพราะผมลองละมันเกิดอาการหน่วงแล้วก็ระบบสุดท้ายที่ผมจะเพิ่มไปณตอนนี้เนี่ยก็คือระบบความทรงจำที่ผมพูดเกริ่นไปณตอนแรกก็คือจำว่ามีช่องแชทคนไหนเข้ามาคุยบ้างจำชื่อช่องแชทแล้วก็จำประโยคที่ช่องแชทเคยถามคำตอบมันจะได้ติดประต่อกันนะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยมันทำให้ AI ของผมเนี่ยรู้เรื่อง War Thunder เยอะขึ้นแบบเยอะมากๆครับเพราะว่าต้องเข้าใจนะครับว่าช่องแชทของผมเนี่ยมีแต่คนที่เล่น War Thunder ตอนนี้ไอ้ระบบนี้เนี่ยมันยังปกติอยู่แต่ผมเข้าใจดีครับว่าถ้าในอนาคตเนี่ยมันมีคนดูเยอะขึ้นผมอาจจะต้องมาแก้ไขเรื่อง Memory ซึ่งผมขอพูดถึงเรื่องระบบความทรงจำนี้หน่อยแล้วกันคือมันดีมากเลยครับมันทำให้ลั่นทมเนี่ยกลายเป็นมนุษย์มากขึ้นเป็น Detroit Become Human คือแม้ว่าจะเป็นรูปแบบการตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยครับถึงแม้มันอาจจะไม่ใช่มนุษย์ 100% นะครับแต่ว่ามันดีขึ้นกว่าเวอร์ชั่น 0.1 ที่ทำไปมาก ลั่นทมว่าเจ้าของช่องเขาหล่อหรือเปล่า ลั่นทมว่าจิโน่หล่อเลยนะ แต่หล่อแบบไม่ต้องถ่ายปกเลย หมายความว่าไงลั่นทมที่เจ้าของช่องเขาหล่อแบบไม่ต้องถ่ายปกเลยคือยังไง เจ้าของช่องเนี่ยหล่อแบบไม่ต้องถ่ายปกเลยนะคือเขาหล่อจนคนดูแล้วติดตามไม่ต้องมีรูปปกก็รู้ว่าเป็นใครเลย แบบไม่ต้องพึ่งรูปแค่เห็นตัวจริงก็รู้แล้วว่าหล่อแบบไหน โดนลั่นทมด่า กูด่าเองสิแหมไม่ต้องเสียใจนะ แค่พูดเล่นแล้วกันถ้าลั่นทมก็แค่ชอบแซวผู้ชมแบบน่ารัก ช่างแม่ง ถ้าผู้จ้างรู้สึกแย่ก็แค่บอกมาได้นะ ลั่นทมจะหยุดแซวทันที เอ้ยอย่าพูดกูมึงดิเมื่อผมทำระบบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็สังเกตว่ามันต้องมีอีกระบบหนึ่งที่จะต้องมีให้กับลั่นทมก็คือระบบฟิลเตอร์หลักการของมันก็ง่ายๆครับก็คือเอาคำว่าฟิลเตอร์ไปแทนคำต้องห้ามหรือถ้ามันมีคำศัพท์ที่มันแย่มากๆเนี่ยผมจะให้มันพูดแค่ว่าเซ็นเซอร์เลยก็คือประโยคนั้นก็จะโดนลบทิ้งแล้วก็เขียนแค่ว่าเซ็นเซอร์เลยแล้วมันก็มีอีกหลายระบบครับที่ผมไม่ค่อยอยากพูดถึงมันเป็นระบบยิบย่อยเช่นระบบกันสแปมแล้วก็ระบบออโต้ทอล์กระบบออโต้ทอล์กเนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อคนไม่พิมพ์เป็นเวลาประมาณ1 นาทีครับเอาเป็นว่าระบบตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวจากนั้นผมก็อยากจะเปลี่ยนตัวโมเดลของ
ลั่นทมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมใช้ตัว default ของโปรแกรม PNG Tuber ที่เขาให้มา ผมก็เลยติดต่อ Artist ชื่อคนนี้นะครับ เดี๋ยวผมแปะข้อมูลการติดต่อไปให้ สามารถติดต่อเขาไปได้เลยนะครับในช่องทางของ X ซึ่งผมมองว่างานเขาเนี่ยค่อนข้างโอเคและเนียบมากเลยทีเดียว เมื่อได้ตัวโมเดลใหม่ของลั่นทมมาแล้วเนี่ยผมก็ไปไลฟ์สตรีมเลย เราก็มาดูผลลัพธ์กันนะครับว่ามันเป็นยังไง ลั่นทมเคยจับล็อกเจ้าของช่องหรือเปล่า สวัสดีครั ลั่น บ ทมเคยจับล็อกเจ้าของช่องแน่นอนห้า ฮะ ตอนนั้นจิโน่ก็เลยต้องรีบมาแก้ตัวเลยนะ แล้วก็ถูกแซวแรงแบบนี้บ่อยเลยจ้าแล้วเจ้าของช่องไม่โกรธหรอกเหมือนจะสนุกไปเลยอะ กูไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้น ครับพี่โยวันนี้อากาศดีเลยนะ คุยอะไรดีบ้างหรือเปล่า จริงเหรอลั่นทม เฮ้ย จริงหรือนั่นแหละ ตอนนั้นทมแซวจิโน่แรงมากเลยนะ จนเจ้าของช่องต้องมาสู้กับลั่นทมเลยอะฮะ แต่ก็สนุกดีนะไม่เป็นอะไร สู้แบบไหนหรอลั่นทม เฮ้ย ลั่นทมไม่ได้ด่าใครนะแหมต้องสู้แบบไหนเหรอบอกชัดๆหน่อยสิว่าหมายถึงอะไรน่ะขอเพิ่มอีกนิดสิอะ ลั่นทมเคยจัดด้วยหรอ บอกหน่อยสิว่าคุยถึงอะไรแน่ๆ แล้วลั่นทมจะเล่าให้ฟังเลยนะ หมายถึงที่ลั่นทมกับเจ้าของช่องนะ เมื่อกี้ไง อ้าวลั่นทมแซวเจ้าของช่องไปไหนเหรอเนี่ยบอกชัดหน่อยสิว่าเมื่อกี้พูดถึงอะไรกันแน่ ลั่นทมว่าเจ้าของช่องเล่นเกมเก่งหรือเล่นอ่อนหรือเปล่า เอ้ย โหน่าอิจถามถึงเจ้าของช่องเหรอ ลั่นทมจำได้ว่าเมื่อกี้เจ้าของช่องพูดถึงเกมนะ แต่ไม่รู้ว่าเก่งหรืออ่อนรอพี่จิโน่มาตอบดีกว่า หรือจะให้ลั่นทมเดาได้ไหม ทำไมได้กูว่าพี่จิโน่อะ ลั่นทมมาดามาเลย ลั่นทมเดามาเลยจิโน่เล่นเกมเก่งมากนะ ทั้งยิงทั้งขับรถถัง ลั่นทมว่า โน่ คงสู้กับเจ้าของช่องได้เลยแต่ถ้าพูดถึงการจัดล็อกลั่นทมยังไม่เคยทำเลยต้องขอโทษนะเอก ลั่นทมคิดว่าเจ้าของช่องเล่นอ่อนไหมจากสไตล์การเล่นของเขา ลั่นทมว่าเจ้าของช่องเล่นเกมแบบไม่ยุ่งยากนะ แบบที่เราเคยพูดกันเมื่อวาน คือเล่นแบบเน้นความสนุกมากกว่า ไม่ได้ดูถูกหรืออะไรนะ แค่เล่นแบบสบายแบบนี้แหละเอ้ย เอาความจริงลั่นทมไม่ต้องตอบอ้อมค้อม เพื่อให้เกรงใจก็ได้เจ้าของช่องก็ได้ จะให้ลั่นทมด่าผมไม่ได้ ไม่มีข้อมูลเฉพาะที่จะตอบได้เลยนะ อุ้ย แต่เจ้าของ เกือบชน ช่องคือจีโน่ซึ่งเป็นผู้สร้างลั่นทมถ้าอยากให้ตอบตรงกีก็ต้องถามตรงกีนะอะ ตรงอะไรนะ ขอข้อมูลรัสเซีย มันต้องอันลิมิเต็ดหรอ ไลค์ครบ 100 แล้ รั ว สเซียเป็นประเทศในยุโรปตะ ไม่ วัน เกี่ อ ยว อกและเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ ประชากรกว่าออก14 ล้านคน ที่นี่มีเมืองหลวงชื่อโมสโก และเป็นสมา เฮ้ ชิ ย กของ CIS ด้วยนะ เอ้ย ถ้าสนใจเรื่อง รู้ ประ ด้ วั วยดิ ติศาสตร์หรือเกมที่เกี่ยวข้องกับรัสเซีย ใช่ครับเมืองหลวงมอสโก ได้นะ ทุกคนที่ดูอยู่คิดยังไงบ้างครับ ผมมองว่ามันไปได้มากกว่านี้อีก แต่มันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากพูดนะครับก็คือผมสามารถพัฒนาโค้ดต่อไปได้ แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่สามารถทำได้ ก็คือข้อมูลดิบของช่องแชทนั่นเองเราอย่าลืมว่าผมจะต้องมานั่งสตรีมทุกวันเพื่อหาข้อมูลดิบเพื่อไปเลี้ยงตัวลั่นทมนะครับ โอเคครับผมพูดเรื่องอัปเกรดมาเยอะพอละผมอยากพูดถึงเรื่องสิ่งที่ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำโปรเจกต์นี้ผมลืมบอกไปเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องตัวโมเดล LLM ที่ใช้อยู่เนี่ยมีชื่อว่า Quinn ซึ่งมันมีตัวที่ดีกว่านี้ครับอย่างเช่นตัว Germa แต่ตัวมันค่อนข้างกินทรัพยากรเยอะมากครับทรัพยากรในที่เนี้ยผมหมายถึง VRAM ของตัวการ์ดจอนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งชื่อว่า DeepSeek ซึ่งตัวนี้ทุกคนก็น่าจะเคยได้เห็นได้ยินกันแต่พอผมมาใช้จริงๆเนี่ยมันสู้กวนไม่ได้แล้วก็ตัว Open Source นี่พวกนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันล็อกฟีเจอร์เอาไว้ฟีเจอร์บางอย่างคือเอาจริงไหมผมมองว่าผมไปเขียนเองมันน่าจะดีกว่าถ้าเอามาใช้ในงานแบบนี้นะแต่ผมรู้ครับว่าการที่เราสร้าง LLM เนี่ยมันไม่ได้ง่าย
และต้องใช้ทรัพยากรกับค่าใช้จ่ายมหาศาลอยู่เยอะถ้าเราอยากได้ตัวที่เราต้องการนะผมก็เลยคิดว่าณตอนเนี้ยผมก็จะพยายามเก็บข้อมูลไปก่อน แล้วก็ถ้าในอนาคตเรามีความรู้มีข้อมูลที่เยอะกว่าปัจจุบันนี้มันก็อาจจะทำให้การทำ LLM ใช้เองเนี่ยอาจจะง่ายขึ้นนั่นเองครับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากพูดก็คือเรื่องการใช้โทเค็นคือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือยิ่งการตอบเนี่ยใช้โทเค็นสูงทรัพยากรมันก็จะถูกใช้สูงตามเช่นกันครับทรัพยากรในที่นี้ก็คือ VRAM ของเครื่องผมซึ่งการที่ AI มันตอบเป็นภาษาไทยเนี่ยมันใช้โทเค็นสูงมากถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษอะครับมันปกติเลยมันใช้ได้ปกติเลยมันก็เป็นปัญหาที่จะต้องไปแก้ไขในอนาคตโอเคครับพอพูดถึงเรื่องอนาคตมากๆเนี่ยผมก็อยากพูดถึงเรื่อง roadmap ที่ผมอยากจะทำต่อนะครับสิ่งที่ผมอยากทำเพิ่มมันก็มีหลายอย่างครับเช่นผมอยากได้โมเดล3มิติลงไปในตัวโปรแกรม Unity เพื่อที่จะให้มันบิวไปใน Unity เลยครับคิดภาพออกไหมครับจะได้ไม่ต้องมาเปิดหลายโปรแกรมให้เครื่องมันทำงานหนักแล้วก็ถ้าลงคลิปนี้ไปเนี่ยแล้วคนดูในช่อง YouTube มันเยอะขึ้นเนี่ยผมก็อยากให้ตัวลั่นทมมันเชื่อมกับ YouTube ด้วยรวมไปถึงการเชื่อมลง Discord ด้วยนะครับคือผมอยากนั่งคุยกับลั่นทมครับคือตอนเนี้ยผมต้องพิมพ์ไปหาลั่นทมถึงจะฟังผมได้ผมก็เริ่มหาตัวAI ที่จะมาช่วยซึ่งผมก็เจอแล้วล่ะมันชื่อว่า Whisper แล้วเรื่องสำคัญที่สุดก็คือการ Optimize ทำ Memory ให้ดีขึ้นจะได้ใช้งานทรัพยากรน้อยลงแล้วก็อีกอย่างที่กล่าวไปข้างต้นก็คือการทำระบบ LLM เป็นของตัวเองนะครับถ้ามีเวลาผมจะลองหาข้อมูลดูศึกษาดูผมว่ามันไม่ยากหรอกผมว่ามีหลายคนที่สามารถทำได้แล้วก็2อย่างสุดท้ายที่ผมอยากทำก็คือทำ AI อีกตัวให้คุยกับลั่นทมนะครับมันจะได้กลายเป็นคล้ายๆช่อง always break time ที่ผมพูดถึงนะครับอย่างสุดท้ายก็คือผมอยากได้ AI ที่มันเล่นเกมครับอยากให้ลั่นทมเล่นเกมอะไรสักอย่างได้เกมหนึ่งอาจจะเป็นเกมง่ายๆก็ได้ครับอย่างเช่นหมากรุกหรือว่าเกม Minecraft อะไรพวกนี้ให้แค่เข้าไปแบบสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะทำได้อยู่แต่อย่างแรกที่จำเป็นที่จะต้องทำก็คือการ Optimize ตัว AI ให้กินทรัพยากรน้อยที่สุดเพราะว่าตอนเนี้ยผมไลฟ์สตรีมผมก็มีปัญหาบางช่วงในสตรีมที่มันกระตุกซึ่งมันก็มาจากตัวลั่นทมนี่แหละหลักๆแล้วก็เป็นการใช้โทเค็นที่สูงเกินไปอาจจะต้องไปใส่ว่าให้ใช้โทเค็นได้แค่ประมาณนี้ห้ามใช้โทเค็นเกินกว่านี้นะโอเคครับผมก็ได้เล่าส่วนสำคัญของคลิปไปแล้วนะครับช่วงนี้ผมก็อยากพูดเรื่องส่วนตัวของตัวเองนะครับใครอยากกดข้ามก็ข้ามไปตอนสุดท้ายได้เลยนะครับก็อย่างที่พูดไปตอนต้นนะครับว่าผมเรียนจบแล้วคือถึงผมจะเรียนจบป.โทมาก็ตามนะครับณขณะนี้ผมก็ยังไม่มีงานนะครับกลับมาไทยก็ไม่มีงานครับถามว่าผมทำไมไม่ไปอยู่ต่อที่อังกฤษคือผมก็จะตอบว่าผมไม่มีเงินครับผมไม่มีเงินพอที่จะเช่าหอหรืออพาร์ตเมนต์แล้วหางานไปด้วยครับคือค่าเช่าในเมืองใหญ่ๆที่มันมีงานเช่นลอนดอนหรือว่านิวคาสเซิลครับมันค่อนข้างสูงเกินตัวไปสำหรับผมมากคือเมืองที่ผมไปอยู่ครับชื่อว่าเชิร์ตแนมมันก็เป็นเมืองเล็กๆแล้วค่าเช่าหอมันก็ไม่แรงแต่ว่า
งานสายเทคหรือสายผมอะครับมันไม่มีเลย ถามว่าผมท้อไหมกับวงการเกมในไทย เอาจริงๆผมท้อนะคุณดู คือตอนที่ผมไปสัมภาษณ์เกือบทุกบริษัทถามผมหมดเลยนะว่าใช้ AI แบบนี้ได้หรือเปล่า แทนที่จะถามเกี่ยวกับสกิลการเขียนโค้ดหรือเทคนิคอะไรเงี้ย เทคนิคอย่าง Finite State Machine นะครับที่ผมเคยสอนไว้นี่ผมขึ้นคลิปให้ดู แล้วมันก็มีช่วงหนึ่งที่ผมโดนกดดันมากๆเลยนะครับ คือผมไปสัมภาษณ์ที่หนึ่งมาผมขอไม่พูดชื่อบริษัทนะครับ ก็เรื่องมันมีอยู่ว่าบริษัทเขาถามว่าในงานออกแบบเกม Mock-up เนี่ยทำไมคุณไม่ใช้ AI หลายๆตัวเข้ามาทำไมใช้แค่ ChatGPT กับ Codex ซึ่งผมก็ตอบไปตรงๆนะครับว่าใช้แค่นี้มันก็เพียงพอแล้วครับมันก็เป็นการลดคอสไปด้วยแล้วก็ใช้ AI น้อยลงด้วยแต่เขาก็ยังยืนยันว่ามันยังไม่พอและต้องใช้เพิ่มซึ่งผมก็ค่อนข้างงงและพอคำถามนั้นผ่านไปเนี่ยเขาก็ถามว่ารู้จัก AI ตัวอื่นไหมผมก็ตอบไปว่ารู้จักตัวที่ชื่อว่า Quillbot ที่ใช้ในการทำ documentary แบบภาษาอังกฤษนะครับแต่เขาก็สวนกลับมานะครับว่ารู้ไหมว่าพี่เนี่ยทำตัว AI ขึ้นมาเองแล้วก็สามารถเขียนได้ทุกภาษาด้วยซึ่งผมรู้สึกแย่นะในตอนนั้นที่สัมภาษณ์แล้วผมก็รู้สึกแย่ด้วยกับคนที่ทำแบบเนี้ยก็คือมาขิงเด็กใหม่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าคุณทำไปเพื่ออะไรครับเพราะว่าในวงการเกมเนี่ยผมว่ามันเป็นวงการเล็กนะผมว่าถ้าพูดชื่อบริษัทไปชื่ออะไรไปเนี่ยก็รู้หมดเลยว่าเป็นใครเอาจริงๆผมก็ไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดนั้นนะแต่ว่ามันเป็นการโดนครั้งแรกครับคนดูต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าผมโดนแบบนี้ครั้งแรกและครั้งเดียวด้วยมั้งที่มันเป็นบริษัทแบบเนี้ยคือบริษัทอื่นที่ผมไปสัมภาษณ์ถึงแม้ว่าผมไม่ได้งานจากบริษัทนั้นเขาก็ nice นะครับเขาก็ไม่ได้มีการพูดอะไรแบบนี้เลยอันนี้พูดตรงๆนะครับว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ปิดกั้นการใช้ AI แม้แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าการที่เราจะใช้ AI เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็จะต้องมีรายรับรายจ่ายเพิ่มขึ้นด้วยคือผมใช้ AI แค่ ChatGPT เนี่ยมันก็หนักพอละถ้าจะไปซื้อตัวอื่นมาใช้เนี่ยอย่างเช่นตัว Clark Code หรือว่าตัว Cursor เนี่ยค่าใช้จ่ายผมมันก็จะสูงมากคือผมไม่ได้มีทุนเหมือนบริษัทใหญ่ๆเหมือนกับเขาด้วยครับที่มีทรัพยากรเยอะกว่าผมแต่ผมก็ไม่อยากเอาจุดนั้นมาเป็นข้ออ้างนะครับเพราะว่าหลังจากที่ผมหาข้อมูลทำตัวลั่นทมเนี่ยผมก็ได้รู้ว่ามันมีตัว Open Source ที่สามารถใช้แทนตัว AI ท็อปๆอย่าง Clark Code ได้หรือว่า Cursor ได้มันอาจจะไม่ได้แทน 100% แต่ว่ามันสามารถเอามาใช้ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากพูดก็คือผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะแต่ว่ารู้สึกว่าตำแหน่งจูเนียร์มันน้อยลงแล้วก็ซีเนียร์เพิ่มขึ้นคือผมมองว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับมันจะไม่ดีในอนาคตเพราะว่าคุณต้องคิดนะครับว่าในอนาคตพี่ซีเนียร์เขาก็ต้องแก่ตัวแล้วเขาก็ต้องเกษียณออกไปครับมันก็จะไม่มีซีเนียร์อีกแล้วเข้าใจปะฮะมันจะคล้ายๆประเพณีอะไรบางอย่างที่มันหายไปครับในปัจจุบันคือที่ผมทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็อยากพัฒนาฝีมือตัวเองนะแม้ว่าจะเป็นฝีมือการเขียนโค้ดหรือว่าฝีมือการใช้ AI แต่หลักๆก็แค่เบื่อนั่นแหละ โปรเจกต์นี้เนี่ยทำให้ผมรู้จัก AI ที่เป็น Open Source หลายตัวเลยหรือถ้าจะพูดได้ถูกก็คือ LLM นะก็การที่ผมมาเล่าอะไรแบบนี้ก็คือผมมาระบายนั่นแหละผมอยากมาระบายให้คนดูรับฟังแม้ว่าแค่คนเดียวก็ดีแล้วก็ถ้าคนดูเจออะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคนดูผมก็จะพยายามตอบ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนดูด้วยนะ โอเค ผมพูดเรื่องเครียดมาเยอะละ ผมจะปิดรายการละ โอเค ไป ก็อย่างที่ได้เห็นไปนะครับว่าลั่นทมน่ะยังไม่สมบูรณ์แล้วก็ต้องการข้อมูลช่องแชทข้อมูลแชททุกอย่างของทุกคนด้วยนะครับ คือจะมาพิมพ์กวนๆเล่นๆในแชทผมก็ไม่ว่านะครับเพราะผมมองว่าทุกอย่างก็คือข้อมูลนะและข้อมูลทุกอย่างมันก็มีความหมายของมัน ก็หวังว่าสักวันตัวลั่นทมจะเป็น AI VTuber ที่คุยได้เหมือนคนจริงๆนะครับ ได้เหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่งจริงๆเลย ผมขอขอบคุณคนดูที่ดูจนจบ หรือว่าจะเป็นผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่าอะไรเงี้ยผมขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผมอยู่ แล้วผมก็ขอเป็นกำลังใจคนที่เดินทางตามสายเดียวกับผมนะครับแม้ว่าจะเป็นเกมโปรแกรมเมอร์เกมเดเวลลอปเปอร์เกมดีไซเนอร์อาร์ติสต์หรือว่าแม้แต่ UX UI นะครับเราต้องสู้ต่อไปครับทุกคนอย่าให้ AI เป็นคนใช้งานเราครับเราต้องใช้งาน AI เข้าใจไหมอีลั่นทมโอเคผมไปละบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายขอข้อมูลผู้นำเยอรมันสงครามโลกครั้งที่ 2ผู้นำเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่ถี่คือ